นี้เราก็อยู่ในห้องนอนนะครับซึ่งเราเลือกห้องแบบสตูดิโอก็คือห้องแบบธรรมดานั่นเองนะครับตอนนี้เรามาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับก็มีดีมเดลี่อันนี้ให้นะครับ1 ใบซึ่งเป็นโปรแกรมที่จะเกิดขึ้นในเรือลำนี้เยอะมากๆแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเดี๋ยวขอเวลาทำความเข้าใจก่อน แล้วก็ดูก่อนว่าจะไปไหนดีแต่เท่าที่รู้แน่ๆแล้วก็คือว่ามันมีห้องอาหาร4 ห้องอาหารนะฟรีให้เรา wow. อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องครับเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศภายในห้องครับไปเลยครับในห้องนี้มีอะไรให้บ้างก็แน่นอนครับทั่วไปพื้นฐานอย่างที่เห็นกันไปแล้วก็อีกเรื่องนึงที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับก็คือเขาจะมีอันนี้มาให้ด้วยเป็นถุงสำหรับใส่เสื้อผ้าเพราะว่าเราไปเล่นน้ำเล่นอะไรเงี้ยเราเปียกใช่ไหมเราอยากที่จะส่งให้กับแม่บ้านเขาซักให้เนี่ยก็จะมีเรทราคาอยู่ตามนี้นะครับก็เป็นซักอบรีดอะไรของเขาไปก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับมันจะซุกอยู่ตรงนี้มันจะซุกอยู่ตรงมุมห้องตรงนี้ซุกอยู่ตรงนี้ทริปนี้เนี่ยเรามาเที่ยวกัน4 วัน 3 คืนนะครับก็จะล่องเรือไปที่มาเลใช่ไหมแล้วก็ล่องกลับไปที่สิงคโปร์ก็จะมีเวลาเที่ยวสิงคโปร์อีกวันหนึ่งวันที่4แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าบรรยากาศในเรือเนี่ยมีอะไรให้ทำสนุกบ้างแล้วก็มีแอคทิวิตี้อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าผมดูจากในอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับไปครับห้องอาหารแรกที่เรามาในวันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารที่มีให้เราเลือกนะครับ2 สไตล์ด้วยกันก็จะเป็นแบบเวสเทิร์นหรือว่าจะเลือกแบบไชนีสนะครับก็จะมาเป็นคอร์สเนาะซึ่งเราเลือกเป็นแบบเวสเทิร์นทั้งคู่ก็จะเป็นแล้วเขาก็จะให้เราเลือกเมนคอร์สได้ด้วยนะครับเมนคอร์สของไว้เนี่ยจะเป็นพิซซ่าส่วนเมนคอร์สของผมก็จะเป็นสเต็กเนื้อนะครับก็ลองเลือกมา2 อย่างเพื่อมาลองดูว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เพิ่งจัดโปรโมชั่นมานะครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับการอยู่บนเรือนี้ก็จะมีพวกแบบห้องอาหารต่างๆหรือว่าบาร์ต่างๆที่แบบว่าไม่ได้รวมอยู่ในทริปไม่ได้รวมอยู่ในค่าเรือนะครับซึ่งตรงนี้เราต้องเสียเพิ่มต่างหากเขาก็จะมีโปรโมชั่นอย่างผมในเลือกโปรโมชั่นไปก็คือเป็นเครดิตเนาะ$150สิงคโปร์ก็ได้แถมอีก30เป็น180ประมาณนั้นนะครับก็จะมีจริงๆสูงสุดมัน200แล้วก็ได้แถมเป็น250แต่ว่าเรารู้สึกว่าไม่ได้กินเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเราก็อาจจะไปนั่งบาร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะหลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กลับมานอนที่ห้องนะครับ Wi-Fi ที่เราพกมาเป็นพวก Pocket Wi-Fi พวกเนี้ยจะไม่สามารถใช้ได้นะถ้าอยู่ในเรือถ้าเกิดสมมติเรือออกแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นไฟบังคับนะครับให้เราต้องซื้อ Wi-Fi ของทางเรือเขานะครับแล้วก็ที่เจ๋งนะมากๆนะครับก็คือว่าพอเรากลับมาถึงห้องปุ๊บกระเป๋าก็มาแล้วมีคนเอากระเป๋ามาให้เจ๋งยังไงวะ ก็ควรไหมต้องแบกมาก็ไม่ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมครับหัวต่ออเนกประสงค์นะครับที่แบบใช้เวลาต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะว่าที่นี่จะไม่มีแบบรูเสียบปลั๊กแบบประเทศไทยนะครับก็สำคัญมากๆแม้ก็จะชาร์จแบตไม่ได้ตอนนี้เนี่ยผมขอไปนอนก่อนละกันอีกไปแล้วครับมุมที่เงียบสงบมากนะครับโซน Business Center เพราะว่าทุกคนมาเที่ยวแล้วก็พักผ่อนกันกับกิจกรรม Entertainment แต่ว่าเราก็ออกมานั่งที่ Business Center นะครับ ชิวๆเขาเรียกว่าปีกวิเวกนะครับสำหรับตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนี่ก็เดินสำรวจมาเรื่อยๆแล้วหิวอีกแล้วเหรอหิวแล้วนี่กี่โมงแล้ว20:30แล้วหิวเก่งนะ เพราะว่าห้องอาหารเนี่ยอย่าลืมนะครับ
มีตลอดนะครับทั้งมื้อเช้ามื้อวันมื้อเย็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรนะ มีบาร์ด้วยที่แบบเป็นบาร์แบบบาร์บีคิวมีเทปปัญญากินู่นนี่นั่นแล้วก็รวมถึงเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเนื่องจากเราหลับไปแล้วหลับไปประมาณ2 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กันทั้งคืนนะครับยาวๆคืนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับก็เดี๋ยวพาชมครับดูวิวไปเรื่อยๆแล้วไปดูวิวตรงนี้กันตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าบูรากูนนะครับเป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงแต่ว่าทีเด็ดของที่นี่ก็คือช่วงเวลา 5 ทุ่มถึงตี 1เนี่ยเขาจะเป็นเมนูพิเศษแล้วก็จะได้ราคาถูกมากนะครับให้ดูเลยนี่อย่างละ$1สิงคโปร์โคตรถูก$1สิงคโปร์ก็ประมาณ22 บาทคืออาหารบนเรือราคา22 บาทเนี่ยบอกเลยว่าหาไม่ได้แล้ว เฮ้ยอยากกินไก่ทอดอ่ะเอาป่ะ22 บาทเท่านั้น โอ้โห จัดว่าแจ่มถือว่าดีมากนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้ขึ้นเรือนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับ 5 ทุ่มถึงตี 1ครับ ช่วงเวลาทำไทม์อย่าลืมมาที่นี่ครับบูรากูนครับ นี่คือสิ่งที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ที่อยู่บนเรือ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ผมลืมบอกไปนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราอยู่บนเรือเนี่ยเราจะต้องใช้บัตรอันนี้นะครับซึ่งเป็นบัตรคีย์การ์ดใบเดียวกับที่เราใช้ในห้องใช้เข้าห้องพักของเราแล้วก็ใช้ในการใช้จ่ายบนเรือลำนี้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นซื้ออาหารซื้อน้ำซื้อค็อกเทลหรือว่าจะเล่นคาสิโนอะไรก็ตามเนี่ยก็ใช้ใบนี้ได้เหมือนกันวีในเรือเนี่ยเด็ดมากนะครับเปิดเข้ามาก็จะมีคำว่า welcome นะครับนี่เป็นชื่อผมว้าวภูวพันธ์แอนการนัทธานะครับกดเข้าไปดูได้นะครับใช้เงินไปแล้วเท่าไหร่อันนี้ของผมก็ใช้ไปแล้ว$276สิงคโปร์แล้วก็ของไว้ก็$63สิงคโปร์ทุกคนจะเสียค่าเซอร์วิสเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าทิปอะเนาะบนเรือวันละ$21สิงคโปร์ส่วนของผมก็นะครับ276ไม่ได้กินเยอะนะขนาดนั้นหรอกแล้วก็ดูแบบตารางครับว่ามีแอคทิวิตี้อะไรบ้างครับดูนี้ได้เลยตู้เกมเพียบเลยนี่ตอนนี้เรือกำลังจะเทียบท่านะครับเข้าปีนังบรรยากาศที่มาเลเซียนะครับตอนนี้นะครับเราก็ลงมาเที่ยวปีนังนะครับเพราะว่าเรือเราจอดที่ท่าเรือปีนังแล้วก็เมื่อกี้เราเพิ่งไปถ่ายรูปเล่นกันมาที่ไหน Upside Down Museum Upside Down Museum ใช่ครับก็รูปที่ได้ก็ประมาณนี้เลยครับไปดูกันครับก็เป็นมิวเซียมที่ถือว่าผมว่าคุ้มนะเพราะว่าเขาแบบจัดระเบียบการเข้าถ่ายดีมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปกันเองโดยที่ไม่มีคนถ่ายให้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะวุ่นวายแล้วก็ยากมากเพราะว่าอันนี้เขามีมืออาชีพคอยถ่ายรูปเขาจะรู้มุมอยู่แล้วว่าต้องถ่ายยังไงให้มันแบบจัดผ้าให้ด้วย
บอกค่าให้ถ่ายให้เอากล้องเราไปถ่ายให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเจ๋งมากตอนนี้เรากำลังเดินกลับขึ้นเรือเพราะว่าเราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะครับในที่สุดเราก็ถึงเรือแล้วนะครับก็เรือเราใหญ่มากนะครับเพิ่งจะได้ถ่ายรูปเรือเป็นครั้งแรกขึ้นจากที่สิงคโปร์ไม่ได้เห็นเรือข้างนอกเลยนะครับนี่ไม่สุดเรือเลยนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันละไปต่อนะครับเดี๋ยวคืนนี้เรือจะออกประมาณ4 ทุ่มแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมบนเรือต่อมีให้ทำอีกมากมายไปแล้วครับข้อดีของห้องอาหารบนเรือนะครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบบุฟเฟ่หรือว่าเป็นห้องอาหารแบบที่มันมาเป็นเซตแบบนี้เราก็สามารถที่จะสั่งเพิ่มได้สั่งเท่าไหร่ก็ได้ก็คือเรื่องกินเนี่ยต้องขอบอกว่าบนเรือเนี่ยอันดับ 1ละอิ่มแน่นอนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ลังกาวีแล้วนะครับวันนี้ก็จะแวะที่ลังกาวีแล้วก็จะไปเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมาต่อที่เรือต่อเดี๋ยวไปดูกันครับว่าภาพบรรยากาศที่ลังกาวีเป็นยังไงบ้างครับไปกันเลยเฮ้ไปครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเกาะกันไปได้แล้วแล้วก็มาถึงยอดสุดนะครับของการขึ้นมาบนกระชายบิดอะไรนะสกายบิดมาโน้นอันนี้คือสกายบิดนะครับก็คือที่เขาจะลงไปเดินกันแล้วก็ถ่ายรูปแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เดินครับเพราะว่าดูแล้วไม่น่าคุ้มเพราะว่าตรงนี้ครับหมอกทั้งนั้นเลยนี่ครับหมอกล้วนๆโอ้โหวันนี้เรามาอากาศไม่เป็นใจนะครับหมอกล้วนๆเลยขึ้นมาก็มีวิวมีแค่วิวทะเลตรงนี้นะครับที่สวยงามนี่นะครับก็ถือว่าดวงอับเฉานิดนึงครับขึ้นมาเจอแต่หมอกจางๆและควันแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องนั่งกระเช้านะครับกลับไปทางนู้นนะครับค่าเข้านะครับก็ประมาณ85ค่าขึ้นกระเช้าเนาะ85ลิงกิตนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะไปที่ตรงนี้นะครับสกายวอล์กก็อีกคนละ16ลิงกิตนะครับขึ้นมาก็วิวประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าดวงซวยหน่อยก็เนี่ยครับหมอกล้วนๆหมอกล้วนๆไม่มีฝุ่นควันเลยแต่ว่าอากาศเย็นครับสบายมากแจ่มตอนนี้เรากำลังลงนะครับจากเคเบิลคาร์ใครที่มาเที่ยวเคเบิลคาร์ที่ลังกาวีก็อย่าลืมนะครับเผื่อเวลาขาขึ้น15นาทีแล้วก็ขาลงอีก15นาทีนะครับในกรณีที่คนน้อยแต่ถ้าคนเยอะก็ประมาณ 40-45 นาทีเนาะอันนี้เรา2คนโชคดีนะครับมากัน2คนก็ใช้เวลาแบบน้อยลงเพราะว่าเราเป็นเศษ
ส่วนใหญ่เขาจะมากัน4คนแล้วก็มันขึ้นได้อันนึงเนี่ยมันขึ้นได้6คนเราก็เป็น2คนที่เป็นเศษพอดีก็นี่ครับเป็นขาลงครับวิวขาลงก็จะประมาณนี้ก็จะเสียวๆหน่อยสำหรับใครที่มานะครับก็เผื่อเวลานะครับถ้าอยากมาเต็มอิ่มกับที่นี่ก็สัก 2-3 ชั่วโมงกำลังดีนะครับเดี๋ยวเราไปที่เรือกันต่อนะครับก็บ๊ายบายเจอกันที่เรือครับวันนี้นะครับมื้อเย็นเราก็จะมากินสเต็กเฮาส์นะครับซึ่งเป็นร้านอาหารที่หรูหรานะครับที่อยู่บนเรือนี้ก็ตามไปดูครับว่าเป็นยังไงไปครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โต๊ะสเต็กเฮาส์แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่หรูหรามากๆนะครับแล้วก็มีสเต็กชั้นเลิศให้ได้ลิ้มลองนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยตอนที่สเต็กยังไม่มาเนี่ยเขาก็ให้แอปเปิลไทเซอร์มานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่ดูเลยครับเป็นหมูนะครับเพิ่งเคยเห็นแอปเปิลไทเซอร์เป็นหมูแล้วก็มีขนมปังด้วยนี่นะครับเนื้อชั้นดีเรือลำนี้แบบมีเดียมแค่หั่นมานะ หันก็รู้ถึงความนุ่ม เป็นไง นุ่มมากละลายในปากเลยสุดยอดครับคุ้มค่าเด็ดเป็นไง เป็นไง เนื้อเด้ง เหมือนกุ้งยุทธยาปะ ๆคนละแบบ อันนี้มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นทะเลออกมาด้วยอะไม่เหมือนนะ เคยกินทะเลเหรอ เคยตอนเล่นน้ำเดี๋ยวเราไปเที่ยวสนามบินชางอีก่อนนะครับเรากำลังจะเช็คอินแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเที่ยวที่ห้างเจเวลเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินเสร็จปุ๊บเราก็จะไปเที่ยวต่อแล้วครับเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยเป็นห้างเปิดใหม่เปิดเมื่อเดือนเมษาเองแล้วก็สวยมากๆเดี๋ยวรอชมครับว่าเป็นยังไงบ้างไปแล้วครับการเดินทางไปที่ห้างเจเวลเนี่ยนะครับก็ง่ายๆนะครับเดินตามป้ายไปเรื่อยๆนะครับเห็นเขาบอกว่าอยู่ตรงเทอร์มินอล1แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เจเวลเลยนะครับไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเครื่องกลับแล้วนะครับ ก็ทริปนี้ก็สนุกมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ได้ที่ช่อง8คูณร้อยนะครับแล้วก็ Make Money to Freedom นะครับ Facebook ในเพจนะครับ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับของการเที่ยวเรือในครั้งนี้นะครับคร่าวๆนะครับก็คือว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบเดินทาง ไม่ชอบนั่งรถ ก็นั่งเรือก็น่าจะสนุกกว่า เพราะว่ามีกิจกรรมมีแอคทิวิตี้มีห้องอาหารที่เราสามารถกินได้ตลอดเวลา แล้วก็ชอบไปเที่ยวหลาย ๆ ประเทศในหรือว่าหลาย ๆ สถานที่ในการไปแค่แบบทริปเดียวอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อดี แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปกติอ่ะเขาจะมีแผนให้เราแบบค่อนข้างจะแบบเหมือนสำเร็จรูปมาอยู่แล้ว ไม่ต้องคิด แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดเองอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการวางแผนค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าคนที่แบบเฮ้ยขออะไรง่ายๆอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเหมาะมาก สำหรับค่าเรือนะครับบวกตั๋วเครื่องบินของเราอยู่ประมาณ 15,000 ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าถ้ารวมๆแล้วไม่ต้องจ่ายค่าอาหารเองไม่ต้องจ่ายค่าเดินทางอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องมาปวดหัวเรื่องต้องมาจองโรงแรมอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าโอเค ผมว่ามันเหมือนเป็นโรงแรมเคลื่อนที่ แล้วก็ถ้าอยากกินอาหารดีๆหรูๆก็มีร้านอาหารให้เราเลือกได้สำหรับเราเนาะก็ชอบในการเดินทางด้วยเรือ แล้วก็ครั้งหน้าเราก็มีแผนว่าอาจจะไปที่เรือเมดิFreedom of the Sea นะครับ Mediterranean ยังไงก็เราติดตามนะ ไป ครับ อีกแน่นอน ครับ บ๊ายบายครับ กลับไทยแล้วครับ Okay. Yeah. นี่คือสภาพคนเซ็งนะครับ ต่อ Wi-Fi ไม่ได้ อยู่กับเราทำไมมองเขาตลอดเลย เป็นลมใครกลัวความสูงไม่ต้องมานะ รู้ทั้งรู้ว่ากลัวก็มากขึ้น กุญแจแห่งรักผูกกุญแจแม่เรา ไม่กลัวมาก็อยู่แล้วไง ไอ้วันหน้าหมู